นื่องจากอุทยานแห่งชาติภูเรืออากาศร้อนมากเราก็เลยมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติอื่นต่อนะคะ จะเป็นที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะไฟไม่ขึ้นเลยเหรอหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ